สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้จุ๋มพาเพื่อนๆมาเที่ยวสวนเทียนทะเลพัฒนาพฤกษาพิรมย์ค่ะเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ข้างๆขนส่งบางขุนเทียนนี่เองค่ะบรรยากาศข้างในเป็นอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะเชิญค่ะที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยเข้าประตูไปนะคะเราจะเห็นมีโซนหนึ่งที่ให้ขึ้นไปชมบรรยากาศในวิวสูงค่ะ อันนี้เรากำลังเดินขึ้นไปอยู่นะคะ เราจะไปดูว่ามีอะไรบ้าง มาดูบรรยากาศรอบๆด้านล่างนะคะว่ามีอะไรกันบ้าง บรรยากาศนี้ตอนยามเช้าแบบนี้นะคะพระอาทิตย์กำลังขึ้น7โมงกว่าๆที่นี่มีด็อกพาร์คด้วยทั้งด็อกสุนัขตัวเล็กและก็สุนัขตัวใหญ่พาน้องหมาของเรามาเที่ยวได้เลยนะคะสำหรับที่นี่ค่ะเหมาะกับท่านๆที่รักน้องหมานะคะพามาเที่ยวได้นะคะ เรามามองดูมุมจากด้านบนสุดนะคะดูวิวจากด้านบนสุดกันนะคะด้านล่างนะคะจะเห็นว่ามีทางนะคะทางสำหรับออกกำลังกายนะคะซึ่งจะมีป้ายบอกทางให้เรานะคะเช้าๆนี่นะคะก็เริ่มมีคนมาออกกำลังกายเยอะพอสมควรนะคะสายๆก็จะเริ่มมีเยอะมากขึ้นได้ข่าวมาว่าตอนเย็นเนี่ยคนจะเยอะมากเลยทีเดียวนะคะวันธรรมดาคนเวลาเลิกงานนะคะคนก็จะเยอะหน่อยเอาละค่ะมาเข้าสู่ช่วงเลนของการออกกำลังกายนะคะด้านหลังนะคะจะมีเลนสำหรับวิ่งออกกำลังกายแล้วก็สำหรับเลนสำหรับคนที่ปั่นจักรยานด้วยเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มวิ่งออกกำลังกายกันดูนะคะมาวิ่งพร้อมๆกันเลยค่ะ เราวิ่งมาสักระยะหนึ่งนะคะก็จะเจอทางแยกสำหรับเลนจักรยานนะคะให้ไปด้านนอกเลนวิ่งก็จะติดกับขอบสระนะคะเราจะเห็นว่ามีห้องน้ำค่ะโอ้สร้างได้แบบสุดยอดมากครบวงจรเลยมีห้องน้ำนะคะอยู่ประมาณกลางสระนะคะที่เราวิ่งมาค่ะหลังจากนั้นด้านซ้ายมือนะคะใครที่ไม่อยากอ้อมนะคะตามถนนเลนวิ่งเราจะเจอสะพานที่ตัดสระน้ำนะคะก็ มีบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะอากาศสดชื่นนะคะแล้วก็จะมีที่ให้พักเป็นช่วงๆนะคะในบริเวณของกลางสะพานนะคะเราก็จะวิ่งกันไปเรื่อยๆนะคะกึ่งวิ่งกึ่งเดินนะคะเหนื่อยก็หยุดเดินหยุดเหยียดแข้งเหยียดขาบ้างออกกำลังกายพักบ้างเพราะว่าเราจะมีจุดให้พักนะคะให้นั่งพักเป็นช่วงๆบนสะพานก็เช่นเดียวกันค่ะหยุดชมวิวกันบ้างนะคะเดินออกกำลังกายต่อ นะคะวิ่งออกกำลังกายต่อเห็นไหมคะบนสะพานก็จะมีจุดให้นั่งพักให้นั่งชมวิวให้นั่งออกกำลังกายแล้วแต่ท่านสะดวกเลยนะคะเราก็ลงสะพานกันไปนะคะปลายสุดสะพานก็จะเป็นอีกด้านมุมหนึ่งของสระน้ำนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าด้านนู้นจะมีอะไรกันบ้างเอาละค่ะใกล้ถึงขอบสะพานอีกด้านหนึ่งฝั่งหนึ่งแล้วค่ะ เราก็จะมีคนวิ่งนะคะออกกำลังกายไปกับเราอยู่เรื่อยๆนะคะยังมีคนที่รักสุขภาพอยู่เห็นไหมคะผ่านมาอีกด้านหนึงมุมหนึ่งใกล้ๆปลายทางก็มีจุดให้พักอีกนะคะเราลงมาถึงปลายสะพานกันแล้วค่ะ หลังจากลงสะพานมาแล้วนะคะเลี้ยวซ้ายมาตามทางเลนวิ่งนะคะต่อเราก็จะเห็นว่ามีทั้งห้องน้ำแล้วก็มีจุดทิ้งขยะนะคะเราจะสังเกตว่าในสวนสาธารณะแห่งนี้จะมีจุดทิ้งขยะเป็นช่วงๆแล้วก็จะมีถังให้เราแยกขยะด้วยโหดีมากๆเลยค่ะเอาละค่ะเรามาวิ่งกันต่อหลังจากวิ่งเสร็จนะคะมาถึงจุดอ่าทางเข้านะคะจุดทางเข้าที่เราเริ่มเข้าเราจะเห็นว่า ในมุมขวามือของทางเข้าเราจะมีจุดออกกำลังกายกันค่ะออกกำลังกายด้วยเครื่องเล่นออกกำลังกายนี่ก็จะเป็นจุดในการแกว่งขานะคะเพื่อออกกำลังกล้ามเนื้อขานะคะทุกจุดของการออกกำลังของเครื่องออกกำลังนะคะก็จะมีการบอกมีป้ายบอกชัดเจนเลยว่าทำอย่างไรใช้เวลาเท่าไหร่ในช่วงวัยต่างๆนะคะก็จะเหมาะสมในวัยของช่วงตั้งแต่วัยรุ่นนะคะ
เด็กวัยโตนะคะ ถึงจะเล่นได้จนถึงวัยสูงอายุเลยทีเดียวนะคะ นี่ก็แกว่งขากันไปนะคะ แกว่งขาเพื่อออกกำลังกายขาค่ะ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีการออกกำลังกายแขนนะคะหัวไหล่นะคะซึ่งก็จะมีป้ายบอกเช่นเดียวกันว่าออกกำลังกายอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็จะมีนี่ค่ะสำหรับสาวๆที่อยากกระชับนะคะบั้นเอวบั้นท้ายนะคะก็จะมีการออกกำลังกายนะคะบิดลำตัวด้านล่างนะคะออกกำลังกายอย่างนี้นะคะท่านได้เอวกระชับเอวหน้าท้องแล้วก็บั้นท้ายแน่นอนค่ะ ส่วนสาธารณะแห่งนี้นอกจากจะเป็นที่ให้ท่านออกกำลังกายแล้วนะคะยังทำให้ท่านได้ใกล้ชิดกับครอบครัวมีกิจกรรมที่ทำร่วมกับครอบครัวของคนที่ท่านรักนะคะและก็มีความสุขมากๆเลยมาออกกำลังกายร่วมกันนะคะจุมขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมกันมาโดยตลอดรับรองว่าถ้าเจอสถานที่ไหนที่ดีๆจุมจะนำมาทำคลิปมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแน่นอนฝากติดตามฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะคะขอบคุณทุกท่านค่ะ